สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่นกมีกระเป๋าตาข่ายแต่งลายดอกเดซี่มาฝากกันค่ะ ตรงฐานทำเป็นลายดอกเดซี่แล้วค่อยต่อด้วยลายตาข่าย ก้นกระเป๋าทรงสี่เหลี่ยม สายเส้นเดียวถักต่อจากตัวกระเป๋าขึ้นมาง่ายๆแบบนี้เลย ใช้งานสะดวกมากๆค่ะ ใบนี้แม่นกใช้ได้ไหมเย็นสังเคราะห์ขนาดเล็ก1มิลซึ่งได้เนี่ยจะให้ความทนทานไม่ดูเก่าง่ายเมื่อใช้ไปเรื่อยๆงานก็อยู่ทรงดีน้ำหนักเบาสีเป็นมันเงาสวยงามมากค่ะกระเป๋ามีน้ำหนักแค่230กรัมขนาดก็ตามที่แสดงในรูปเลยค่ะเรามาเริ่มจากวัสดุที่ใช้กันค่ะงานนี้เราใช้ได้ไหมเย็นสังเคราะห์เส้นขนาด1มิล1ม้วนมีน้ำหนักประมาณ100กรัม ตัวสีเบจนี้แม่นกใช้เป็นสีหลักใช้อยู่ที่ประมาณ200กรัมสีขาวจะใช้ทำลายดอกไม้ใช้อยู่แค่50กรัมนี่ค่ะเส้นก็จะประมาณนี้นะคะเล็กๆค่ะแล้วก็เราก็จะใช้คู่กับเข็มขนาด 2.5 มิลหรือเบอร์4/0ค่ะอุปกรณ์อื่นๆก็มีเทปสายวัดเข็มกลัดสำหรับมาร์กไฟแช็กเข็มแล้วก็กรรไกรค่ะเรามาเริ่มจากการทำฐานกระเป๋ากันค่ะ เริ่มด้วยการทำเงื่อนแล้วก็ถักโซ่ทั้งหมด53โซ่โดยที่โซ่ตำแหน่งที่1กับตำแหน่งที่53ให้ถักแน่นนิดนึงส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยให้ถักหลวมๆเข้าไว้เวลาขึ้นงานในแถวถัดไปจะได้แทงเข็มได้ง่ายๆค่ะอันนี้ตำแหน่งโซ่ที่53นะคะถักให้แน่นนิดนึงค่ะแล้วก็ถักเพิ่มอีก1เพื่อเป็นการเตรียมขึ้นแถวถัดไปจากนั้นให้พลิกโซ่กลับหลังจะเห็นว่ามีห่วงตรงกลางด้านหลังตรงนี้นะคะให้เราแทงเข็มเข้าไปตรงห่วงตรงกลางนี้นะคะในตำแหน่งที่2แบบนี้นะคะแล้วก็ทำซิงเกิลโครเชต์ค่ะหลักละ1ครั้งโดยที่หลักแรกเนี่ยหลังจากทำเสร็จแล้วให้เอาเข็มกัดมามาร์กเอาไว้นะคะแบบนี้ค่ะให้ทำต่อด้วยซิงเกิลโครเชต์หลักละ1ครั้งทำไปจนสุดปลายโซ่เลยค่ะซึ่งจะได้ทั้งหมด52หลักการที่เราแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงตรงกลางนี้จะทำให้รอยเชื่อมตรงก้นกระเป๋าแน่นมองไม่เห็นเป็นช่องว่างค่ะพอมาถึงหลักสุดท้ายซึ่งเป็นหลักที่53ให้ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปที่หลักนี้ทั้งหมด5ครั้งด้วยกันค่ะอันนี้เป็นครั้งที่1นะคะครั้งที่2ค่ะตรงตำแหน่งที่2เนี่ยให้เราเอาเข็มกัดมามาร์กตำแหน่งเอาไว้นะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็ทำต่อค่ะครั้งที่3ค่ะแล้วก็ครั้งที่4ตรงตำแหน่งที่4นี้ก็เอาเข็มกัดมามาร์กอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ทำต่อครั้งสุดท้ายครั้งที่5ค่ะแบบนี้ค่ะตรงนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่งหัวมุมนะคะแบบนี้ค่ะจากนั้นถึงค่อยทำซิงเกิลโครเชต์ต่อไปอีกด้านหนึ่งนะคะทำหลักละ1ครั้งค่ะโดยแทงเข็มเข้าไปที่ใต้ห่วง2ห่วงแบบนี้ค่ะที่ตำแหน่งหัวมุมเนี่ยจะค่อนข้างแทงยากนิดนึงเพราะว่ามันแน่นเพราะเราถักไว้ค่อนข้างแน่นเพราะเราไม่อยากให้ตรงตำแหน่งหัวมุมเนี่ยมันเป็นช่องโหว่นะคะถึงต้องทำให้แน่นส่วนตำแหน่งอื่นๆก็จะแทงได้ง่ายขึ้นค่ะแบบนี้ค่ะทำไปหลักละ1ครั้งค่ะไปจนถึงสุดปลายอีกด้านหนึ่งเลยค่ะในระหว่างทำก็เก็บซ่อนปลายไหมไปด้วยเลยค่ะนี่ค่ะจะเห็นว่าลายออกมาแน่นไม่มีช่องโหว่เลยค่ะพอมาถึงหลักสุดท้ายก็คือหลักที่เราขึ้นต้นแถวเอาไว้1หลักตั้งแต่แรกแล้วให้ทำซ้ำลงไปที่เดียวกันเนี่ยเพิ่มอีก4หลักก็จะได้รวมเป็น5หลักเหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะโดยที่หลักที่2ก็ให้เอาเข็มกัดมามาร์กตำแหน่งไว้เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งค่ะเราจะมาร์กที่ตำแหน่งที่2กับที่4นะคะ
อันนี้2แล้วนะคะ อันนี้อันที่3แล้วก็อันที่4ค่ะอันนี้ก็มาร์กอีกจุดหนึ่งรวมกับของที่เราขึ้นต้นเอาไว้1หลักก็จะรวมเป็น5หลักเหมือนกันค่ะคราวนี้เราก็จะทำการจบรอบก็เอามาร์กที่เรามาร์กตำแหน่งเริ่มต้นเอาไว้ออกนะคะแล้วก็ทำเลื่อนห่วงเข้าไปค่ะตรงจุดแรกนี้นะคะตอนทำเลื่อนห่วงก็ดึงไหมให้แน่นๆนะคะแล้วก็ขึ้นโซ่1แน่นๆไว้นิดนึงนะคะรอยต่อจะได้เห็นไม่ชัดค่ะรอบต่อไปเราก็ทำซิงเกิลโครเชต์ซ้ำลงไปตรงจุดที่เราเลื่อนห่วงไว้นะคะอันนี้ก็นับเป็นตำแหน่งแรกก็มาร์กกลับเอาไว้เหมือนเดิมค่ะจากนั้นก็ทำซิงเกิลโครเชต์ค่ะต่อไปเลยหลักละ1ครั้งทำไปจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้อีกฝั่งหนึ่งค่ะพอมาถึงตรงจุดที่มาร์กไว้อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะคะก็เอามาร์กออกตรงตำแหน่งนี้เราจะทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปทั้งหมด3ครั้งทำลงไปในหลักเดียวกันเลยค่ะอันนี้1แล้วนะคะอันนี้หลักที่2พอครั้งที่2เนี่ยก็ให้เอามาร์กกลับเข้าไปที่ตำแหน่งที่2ค่ะแบบนี้นะคะทำซ้ำลงไปอีกค่ะเป็นครั้งที่3เนี่ยนะคะครบแล้วนะคะหลักถัดไปไม่มีมาร์กก็ทำแค่ครั้งเดียวค่ะค่ะจุดนี้คือจุดที่เรามาร์กไว้อีกจุดหนึ่งจุดที่เรามาร์กเราจะทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปทั้งหมด3ครั้งนะคะจะทำแบบนี้ตลอดค่ะแล้วเราก็จะมาร์กที่ตำแหน่งที่2เสมออันนี้1นะคะอันนี้ครั้งที่2ค่ะมาร์กกลับเข้าไปค่ะที่ตำแหน่งที่2แล้วก็ทำครั้งที่3ลงไปที่จุดเดิมค่ะนี่นะคะแบบนี้ค่ะก็จะเห็นว่ามันก็จะเริ่มเป็นมุมเหลี่ยมออกมาแล้วนะคะตรงตำแหน่งที่ไม่ได้มาร์กเอาไว้เราก็ทำแค่หลักละ1ครั้งไปเรื่อยๆค่ะไปจนสุดอีกฝั่งหนึ่งค่ะนี่ค่ะเริ่มเป็นทรงสี่เหลี่ยมออกมาแล้วค่ะค่ะพอมาถึงรอยมาร์กอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็ทำเหมือนกันเลยค่ะให้ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไป3ครั้งที่หลักเดียวกันครั้งที่1ครั้งที่2แล้วก็มาร์กที่ตำแหน่งที่2ทำเพิ่มอีกครั้งหนึ่งค่ะให้ครบ3ค่ะหลักถัดไปไม่มีมาร์กนะคะทำครั้งเดียวค่ะค่ะหลักต่อไปก็คือหลักที่เรามาร์กเอาไว้ตรงนี้ก็ให้ทำ3ครั้งเหมือนกันค่ะแล้วก็มาร์กที่ตำแหน่งที่2นี่ค่ะมาร์กกลับเข้าไปที่ตำแหน่งที่2ค่ะอันนี้เป็นครั้งที่3ก็ครบพอดีนะคะเป็นหลักสุดท้ายแล้วค่ะอันนี้ก็มาชนกับที่หลักแรกก็เอามาร์กของหลักแรกออกก็จบรอบด้วยการทำเลื่อนห่วงเข้าไปที่หลักแรกค่ะดึงไหมให้แน่นได้เลยนะคะค่ะแล้วก็ขึ้นโซ่1ขึ้นรอบถัดไปเราจะทำเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะคะก็คือตรงจุดที่ไม่ได้มาร์กให้ทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1ครั้งเฉพาะตรงจุดที่เรามาร์กเราจะทำซิงเกิลโครเชต์ทั้งหมด3ครั้งแล้วก็จะมาร์กตำแหน่งที่2นะคะเสมอทำไปแบบนี้เรื่อยๆเลยค่ะนี่นะคะค่ะตรงหัวมุมนี้ทำลงไป3ครั้ง1 2มาร์กกลับที่ตำแหน่งที่2ค่ะทำอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่3ตรงจุดที่ไม่ได้มาร์กก็ทำแค่หลักละ1ครั้ง
ค่ะจุดนี้เรามาร์กนะคะ ก็ทำ3 ครั้งค่ะ1 2แล้วก็มาร์กกลับไปที่ตำแหน่งที่2ทำอีกครั้งค่ะเป็นครั้งที่3ค่ะต่อไปก็แค่หลักละ1 ครั้งทำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะการทำแบบนี้จะทำให้จำนวนหลักในแต่ละรอบของเราเพิ่มขึ้นรอบละ8 หลักค่ะแล้วก็จำนวนหลักทั้งหมดในแต่ละรอบแม่นกก็เขียนไว้ให้ที่คำอธิบายด้านบนแล้วนะคะก็สามารถดับเบิลเช็คได้ว่าเราถักครบถ้วนดีไหมมีการข้ามหลักหรือว่าถักไม่ครบหรือถักเกินหรือเปล่านะคะ ค่ะแม่นกขอทำให้ดูแค่3 รอบนะคะตอนนี้เราก็ได้งานออกมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมแล้วนะคะก็ทำซ้ำได้รูปแบบเดิมไปเรื่อยๆจนครบทั้งหมด10 รอบก็คือตรงตำแหน่งที่ไม่มีมาร์คให้ทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1 ครั้งเฉพาะตรงจุดที่มาร์คให้ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปในหลักเดียวกัน3 ครั้งแล้วก็มาร์คที่ตำแหน่งที่2เสมอนะคะพอครบ10 รอบแล้วเราจะได้จำนวนหลักออกมาทั้งหมด184 หลักค่ะ ตอนนี้แม่นกได้ครบ10 รอบแล้วนะคะ เดี๋ยวขอลองวัดดูค่ะ ออกมาได้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 29.5 เซนค่ะ แล้วก็ความกว้างที่ประมาณ 7 เซนค่ะ ต่อไปเรามาทำตัวกระเป๋าช่วงล่างที่เราจะทำเป็นลายดอกเดซี่กันนะคะ แม่นกเตรียมแพทเทิร์นลายไว้สำหรับ184 หลักตามงานของเรา แล้วก็จะถักทั้งหมด20 แถวตามนี้นะคะ ถ้าดูภาพโดยรวมก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ เราจะเริ่มทำลายตั้งแต่แถวแรกเลยนะคะ ถ้าตามแพทเทิร์นจะเห็นว่าเราจะถักด้วยสีเบจแค่2 หลัก แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีที่เป็นลายดอกไม้ ซึ่งแม่นกจะใช้เป็นสีขาวอีก20 หลักค่ะ จุดพิเศษของแถวนี้ก็คือเราจะแทงเข็มเข้าไปที่ตำแหน่งห่วงหลังเท่านั้นเพื่อเป็นการบังคับให้กระเป๋าขึ้นทรงได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็มาร์กหลักแรกเอาไว้เพื่อเป็นจุดสังเกต ต่อไปหลักที่2ซึ่งเป็นหลักสุดท้ายของสีนี้หลังจากดึงไหมขึ้นมา2 ห่วงก็ให้ค้างที่จังหวะนี้ไว้ก่อนแล้วก็นำไหมสีขาวมาทาบดึงไหมสีขาวลอดห่วงมาแบบนี้นะคะแล้วถึงค่อยถักด้วยไหมสีขาวตามแบบไปอีก20 หลักถักที่ตำแหน่งห่วงหลังนะคะในระหว่างถักก็เก็บซ่อนปลายไหมไปด้วยเลยค่ะอันนี้เป็นวิธีการเปลี่ยนสีไหมนะคะโดยจะเปลี่ยนที่หลักสุดท้ายของสีเดิมเสมอค่ะ ในระหว่างถักก็ให้พาไหมอีกสีหนึ่งไปกับเราด้วยตลอดเลยนะคะพอมาถึงหลักที่20ซึ่งเป็นหลักสุดท้ายของสีขาวที่จังหวะนี้ให้ดึงไหมสีเบจที่เราพามาด้วยขึ้นมาดึงสีเบจลอดห่วงเตรียมไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ถักด้วยสีเบจต่อไปอีก57 หลักตามแบบเลยค่ะในระหว่างที่ถักก็พาไหมสีขาวไปกับเราด้วยตลอดนะคะ
พอมาถึงตรงหัวมุมเราก็ยังคงถักด้วยซิงเกิลโครเชต์หลักละ1ครั้งตามปกติไม่จำเป็นต้องเพิ่มจำนวนหลักแล้วนะคะแบบนี้ค่ะจะเห็นว่างานเริ่มงุ้มเป็นทรงขึ้นมาแล้วนะคะพอมาถึงหลักที่57หลักสุดท้ายที่จังหวะนี้ก็ให้ดึงไหมสีขาวที่เราพามาด้วยขึ้นมาแทนให้ดึงไหมสีขาวลอดห่วงมาแบบนี้ค่ะจากนั้นก็ถักด้วยไหมสีขาวไปอีก28หลักตามแบบเลยค่ะในระหว่างถักก็อย่าลืมพาไหมอีกสีหนึ่งไปกับเราด้วยตลอดเลยนะคะ พอมาถึงหลักที่28ของสีขาวก็เปลี่ยนเป็นไหมอีกสีหนึ่งด้วยวิธีการแบบเดิมเลยค่ะดึงไหมสีเบจลอดห่วงขึ้นมาแล้วก็ถักด้วยสีเบจจำนวนหลักตามที่ระบุในแพทเทิร์นเลยค่ะทำแบบนี้ตามแพทเทิร์นไปเรื่อยๆจนครบรอบค่ะพอมาถึงที่หลักสุดท้ายของรอบนี้ตรงจุดนี้นะคะเราจะไม่ทำการเลื่อนห่วงเพื่อจบรอบนะคะแต่เราจะทำการถักแบบวนก้นหอยค่ะเพื่อไม่ให้เห็นรอยต่อ ตรงจุดนี้ค่ะพอขึ้นรอบที่2ให้ทำซิงเกิลโครเชต์เข้าไปที่หลักแรกโดยที่จะแทงเข็มเข้าไปที่ใต้2ห่วงในตำแหน่งปกติแบบนี้ได้เลยค่ะอันนี้ค่ะคือหลักแรกก็ให้มาร์กเอาไว้นะคะเพื่อเป็นจุดสังเกตว่าอันนี้เป็นตำแหน่งของหลักแรกแล้วก็ทำตามแพทเทิร์นเลยค่ะตามแบบเนี้ยเราจะทำสีเบจ2หลักเพราะฉะนั้นอันนี้หลักที่2เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวขึ้นมา แล้วก็ถักด้วยสีขาวไปอีก20หลักตามแบบตั้งแต่รอบที่2เป็นต้นไปเราจะแทงเข็มที่ตำแหน่งปกติแล้วนะคะไม่จำเป็นต้องแทงที่ห่วงด้านหลังเหมือนแถวแรกแล้วค่ะพอมาถึงจังหวะที่ต้องเปลี่ยนสีไหมก็ทำด้วยวิธีแบบเดิมค่ะทำให้ดูช้าๆอีกครั้งนะคะนี่ค่ะเราจะใช้วิธีแบบนี้ตลอดในการเปลี่ยนสีไหมเลยนะคะก็ทำตามแพทเทิร์นไปเรื่อยๆจนครบรอบเหมือนเดิมค่ะ พอครบรอบที่หลักสุดท้ายพอจะขึ้นรอบถัดไปก็ใช้วิธีถักแบบวนก้นหอยได้เลยค่ะอย่าลืมมาร์กหลักแรกของรอบเอาไว้เสมอนะคะจะได้ไม่งงค่ะเราก็ถักต่อตามแพทเทิร์นไปเรื่อยๆจนครบทั้งหมด20รอบค่ะตอนนี้ของแม่นกได้ครบแล้วนะคะก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะรอบต่อไปเราจะถักซิงเกิลโครเชต์หลักละ1ครั้งอีก1รอบโดยใช้ไหมสีเบจสีเดียวส่วนสีขาวก็สามารถตัดปลายไหมออกได้เลยนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องการใช้แล้วค่ะ
พอครบรอบแล้วก็ให้ทำเลื่อนห่วงเข้าไปที่หลักแรกเพื่อเป็นการจบรอบแบบนี้ค่ะดึงให้แน่นได้เลยนะคะต่อไปเราจะเริ่มทำลายตะข่ายกันค่ะเริ่มด้วยการทำซิงเกิลโครเชต์1 ครั้งตามด้วยโซ่1อันนี้นับเป็นดับเบิลโครเชต์หลักแรกนะคะถักโซ่อีก1ข้าม1หลักทำดับเบิลโครเชต์ลงไปที่หลักถัดไปแบบนี้ค่ะถักโซ่1ข้าม1หลักทำดับเบิลโครเชต์ลงไปที่หลักที่2ถักโซ่อีก1ข้าม1หลักทำดับเบิลโครเชต์ลงไปที่หลักถัดไปทำแพทเทิร์นแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆจนครบรอบเลยค่ะพอครบรอบหลังจากที่เราทำดับเบิลโครเชต์1 ครั้งแล้วตามด้วยโซ่1แล้วนะคะก็ให้ทำเลื่อนห่วงเข้าไปที่โซ่ตำแหน่งแรกตรงหลักแรกตรงนี้ค่ะแบบนี้นะคะนี่ค่ะรอบถัดไปก็ให้ทำซิงเกิลโครเชต์1 ครั้งซ้ำลงไปตรงจุดที่เราเลื่อนห่วงไว้ตามด้วยโซ่1อันนี้นับเป็นดับเบิลโครเชต์1หลักนะคะทำโซ่อีก1ค่ะแล้วให้ทำดับเบิลโครเชต์ลงไปที่หลักของดับเบิลโครเชต์ในแถวที่แล้วถ้าปกติเราจะแทงที่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมคะแต่จะเห็นว่าถ้าทำตำแหน่งเนี้ยมันจะเห็นเป็นช่องโหว่ค่อนข้างกว้างให้เราแทงขยับเข้ามาตรงกึ่งกลางของหลักตรงตำแหน่งนี้ค่ะมันจะกินเส้นไหมเข้าไปอีก1 เส้นรวมเป็น3 เส้นก็จะทำให้งานของเราดูแน่นขึ้นแล้วก็หลักเนี่ยจะอยู่ตรงกึ่งกลางของหลักที่แล้วได้พอดีเป๊ะเลยค่ะนี่ค่ะแล้วก็ถักด้วยโซ่1ทำดับเบิลโครเชต์ลงไปที่หลักถัดไปนะคะแทงเข้าไปที่ตรงตำแหน่งตรงกลางของหลักตรงจุดนี้ค่ะนี่ค่ะจะเห็นว่าจะไม่ค่อยมีช่องโหว่ให้เห็นเลยนะคะก็ทำด้วยแพทเทิร์นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบรอบก็คือดับเบิลโครเชต์1 ครั้งตามด้วยโซ่1แล้วก็ดับเบิลโครเชต์อีก1 ครั้งทุกครั้งที่ทำดับเบิลโครเชต์เนี่ยก็ให้แทงเข้าไปที่ตรงกึ่งกลางของหลักในแถวก่อนหน้านะคะพอครบรอบซึ่งเราก็จะจบด้วยดับเบิลโครเชต์1 ครั้งกับโซ่1เสมอก็ให้จบรอบด้วยการทำเลื่อนห่วงเข้าไปที่โซ่ตำแหน่งแรกตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะค่ะแล้วก็รอบถัดไปก็ทำเหมือนกับแถวก่อนหน้านี้แถวที่2เลยค่ะทำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ความสูงของตัวกระเป๋าที่ประมาณ26 เซนซึ่งของแม่นกเนี่ยจะถักออกมาทั้งหมด23 รอบด้วยกันค่ะเฉพาะตรงส่วนที่เป็นลายตะข่ายนะคะ ตอนนี้แม่นกถักมาครบ23 รอบแล้วนะคะ มาวัดความสูงกันดูค่ะ ก็ได้ความสูงออกมาที่ประมาณ26 เซนตามต้องการแล้วค่ะ จากนั้นก็ให้จบรอบให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากถักโซ่1ก็ตัดปลายไหมได้เลย ทั้งนี้เราจะไม่ทำการเลื่อนห่วงนะคะ แต่จะใช้เข็มช่วยในการจบรอบให้งานดูเรียบร้อยขึ้นค่ะ โดยการแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงของโซ่ที่หลักแรก แล้วก็แทงย้อนกลับมาที่ห่วงหลังของโซ่ก่อนหน้านะคะ แบบนี้ค่ะนี่ค่ะลายก็จะดูเรียบร้อยจากนั้นก็
เก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ หลังจากตัดปลายไหมให้ใช้ไฟแช็กลนที่ตรงปลายเพื่อไม่ให้มันลุ่ยทุกครั้งนะคะ ต่อไปเรามาทำสายกระเป๋ากันค่ะ เริ่มด้วยการหาจุดกึ่งกลางที่ขอบข้างกระเป๋าแล้วมาร์กเอาไว้ แล้วก็นับเฉพาะหลักของดับเบิลโครเชต์ออกไปทั้งหมด16หลักมาร์กที่หลักที่16อีกฝั่งหนึ่งก็มาร์กที่หลักที่16จากจุดกึ่งกลางเหมือนกันค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงกลางระหว่าง2ด้านก็จะมีดับเบิลโครเชต์เหลืออยู่ทั้งหมด14หลักค่ะ เรามาเริ่มตรงจุดที่เรามาร์กตรงฝั่งนี้กันค่ะ เริ่มด้วยการพันหัวเข็ม2รอบแล้วทำดับเบิลโครเชต์ลงไปตรงจุดที่เราเพิ่งเอามาร์กออกนี่ค่ะตวัดปลายไหมที่เหลือข้ามมาฝั่งนี้นะคะแล้วก็ดึงไหมลอดห่วงมา2ห่วงเอาปลายไหมตวัดมาอีกครั้งหนึ่งดึงไหมลอดห่วง2ห่วงสุดท้ายปลายไหมที่เหลืออยู่ก็ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บซ่อนทีหลังจากนั้นก็ให้ทำดับเบิลโครเชต์ลงไปที่หลักถัดไปโดยที่ไม่ต้องทำโซ่นะคะเพราะเราต้องการทำการลดหลักค่ะแบบนี้ค่ะจะเห็นว่าที่ขอบข้างก็จะเป็นมุมเอียงเข้ามาด้านในนะคะแล้วถึงค่อยทำโซ่1แล้วก็ต่อด้วยดับเบิลโครเชต์1ครั้งซึ่งเป็นแพทเทิร์นปกติเหมือนที่เราทำตัวกระเป๋าขึ้นมาค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆด้วยแพทเทิร์นดับเบิลโครเชต์1ครั้งโซ่1ต่อด้วยดับเบิลโครเชต์อีก1ครั้งไปจนถึงที่เรามาร์กไว้ในอีกฝั่งหนึ่งค่ะพอมาถึงตรงจุดที่เหลือดับเบิลโครเชต์2หลักสุดท้ายก็ให้เอามาร์กออกตรงจุดนี้เราจะทำการลดหลักอีกครั้งค่ะหลังจากทำโซ่1ครั้งแล้วก็ให้ทำดับเบิลโครเชต์ลงไปที่หลักแรกตรงนี้นะคะดึงไหมลอดห่วงแค่2ห่วงก่อนค้างที่ตำแหน่งนี้พันหัวเข็ม1ครั้งทำดับเบิลโครเชต์ลงไปที่หลักถัดไปดึงไหมลอดห่วงอีก2ห่วงเหลือ3ห่วงใช่ไหมคะตรงนี้ดึงลอดมาทีเดียว3ห่วงเลยค่ะได้ออกมาแบบนี้นะคะอันนี้เป็นการลดหลักที่ขอบข้างค่ะจากนั้นก็หมุนงานกลับเพื่อที่จะถักย้อนกลับไปในแถวถัดไปแถวถัดไปเราจะขึ้นดับเบิลโครเชต์ด้วยการทำซิงเกิลโครเชต์1ครั้งตามด้วยโซ่อันนี้นับเป็นดับเบิลโครเชต์หลักแรกค่ะแล้วก็ให้ทำดับเบิลโครเชต์ที่หลักถัดไปโดยที่ไม่ต้องทำโซ่นะคะนี่ค่ะพยายามแทงลงไปที่ตรงจุดกึ่งกลางของหลักนะคะนี่ค่ะแบบนี้ค่ะเราก็จะได้เป็นมุมเอียงเข้าไปด้านในนะคะแล้วถึงค่อยทำด้วยแพทเทิร์นปกติก็คือโซ่1แล้วต่อด้วยดับเบิลโครเชต์1ครั้งสลับกับโซ่1แล้วก็ดับเบิลโครเชต์อีก1ครั้งทำแบบนี้ไปจนถึง2หลักสุดท้ายที่อีกฝั่งหนึ่งค่ะพอมาถึง2หลักสุดท้ายอันนี้คือหลักแรกส่วน2หลักนี้ควบรวมกันเป็น1หลักก็นับเป็น1หลักนะคะหลังจากถักโซ่1ก็ให้ทำดับเบิลโครเชต์ลงไปที่หลักแรกก่อนดึงไหมลอดห่วง2ห่วงค้างที่จังหวะนี้ก่อนแล้วก็ทำดับเบิลโครเชต์ลงไปที่หลักถัดไปดึงไหมลอดห่วงมาอีก2ห่วงแล้วก็ดึงลอดทีเดียวมา3ห่วงอันนี้เป็นการรวบหลักเข้าด้วยกันนะคะแล้วถึงค่อยหมุนงานกลับทำซ้ำเหมือนเดิมค่ะก็คือขึ้นต้นด้วยซิงเกิลโครเชต์1ครั้งตามด้วยโซ่1นับเป็นดับเบิลโครเชต์1หลักแล้วก็ต่อด้วยดับเบิลโครเชต์อีก1หลักที่หลักถัดไปเป็นการควบให้กลายเป็น1หลักนะคะตรงขอบแล้วถึงค่อยต่อด้วย
โซ่หนึ่งสลับกับดับเบิลโครเชต์ไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมค่ะเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้งานออกมาทั้งหมด11แถวก็คือเราจะทำการควบหลักเฉพาะที่ขอบด้านข้างทั้งสองข้างค่ะพอมาถึงแถวที่11เราก็จะมีหลักดับเบิลโครเชต์เหลืออยู่แค่10หลักนะคะตามนี้ค่ะแถวต่อจากนี้เราจะไม่ทำการลดหลักที่ขอบข้างแล้วนะคะก็หลักแรกขึ้นต้นด้วยซิงเกิลโครเชต์1ครั้งตามด้วยโซ่1นับเป็นดับเบิลโครเชต์หลักแรกต่อด้วยโซ่1แล้วก็ทำดับเบิลโครเชต์อีก1ครั้งลงไปที่หลักถัดไปโซ่1สลับกับดับเบิลโครเชต์1ครั้งทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุดขอบที่อีกด้านหนึ่งค่ะตรงนี้คือหลักสุดท้ายค่ะตรงจุดที่เราควบหลักไว้ด้วยกันก่อนหน้านับเป็น1หลักเราก็ทำดับเบิลโครเชต์ลงไปแค่1ครั้งแบบนี้ค่ะค่ะที่แถวนี้ถ้านับจำนวนหลักของดับเบิลโครเชต์ก็จะได้ออกมาทั้งหมด10หลักด้วยกันค่ะค่ะแถวถัดไปก็จะทำเหมือนกับแถวที่ผ่านมาเลยนะคะก็คือเป็นการทำด้วยลายดับเบิลโครเชต์1ครั้งสลับกับโซ่1โดยที่ไม่ต้องมีการลดขอบข้างแล้วค่ะ นี่ค่ะขอบข้างก็จะเป็นเส้นตรงไม่เอียงแล้วนะคะเราจะทำด้วยแพทเทิร์นแบบนี้ไปทั้งหมด15แถวด้วยกันค่ะซึ่งจำนวนแถวที่จะทำเนี่ยขึ้นอยู่กับความยาวที่เพื่อนๆต้องการนะคะสามารถปรับได้เลยค่ะตอนนี้แม่นกได้ออกมาครบ15แถวแล้วนะคะค่ะเราก็ทำโซ่เพื่อที่จะล็อกปลายไหมไว้แล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ ส่วนที่อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็ให้ทำเหมือนเดิมเลยค่ะเหมือนกับตรงฝั่งนี้นะคะแบบนี้ค่ะพอทำอีกฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้ค่ะก็ให้ทำโซ่เพื่อล็อกไหมแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะโดยที่ทิ้งความยาวของไหมให้พอสำหรับเอาไปเย็บเชื่อมติดกันด้วยนะคะเราจะเย็บสองส่วนติดเข้าด้วยกันแบบนี้ค่ะใช้เข็มค่ะค่อยๆเย็บไปทีละหลักพยายามจัดหลักให้ตรงกันนะคะเย็บไปทีละหลักต่อหลักเลยค่ะพอเย็บเสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ดูเรียบร้อยมากเลยค่ะตอนนี้กระเป๋าของเราก็พร้อมใช้งานแล้วดูน่าใช้มากเลยใช่ไหมคะตอนใช้งานเมื่อใส่ของเข้าไปสายก็จะยืดออกมาประมาณหนึ่งเลยเพราะงั้นตอนทำสายก็เผื่อสายยืดด้วยนะคะ
แม่นกหวังว่าเพื่อนๆจะชอบในคลิปที่แม่นกทำยังไงก็ช่วยกดติดตามกดไลค์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ